การที่ทำให้มวยรองมาถึงจุดหนึงได้เนี่ยมันถึงจุดหนึ่งมันคือความภูมิใจของเรานะมันคือความภูมิใจล้วนๆเลยวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาคุยกันในส่วนของเรื่องความเป็นมาว่า TK Racing เนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยมุมมองหรืออะไรต่างๆของป้าที่ป้าเขาคิดไว้ตั้งแต่ตอนสมัยที่มี TK Racing เมื่อประมาณ15 ปีที่แล้วเนาะกับปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมาแล้ว15 ปีเนี่ยมุมมองสมัยก่อนกับตอนนี้มันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามาชมกันนะคะว่าก็มีคำถามหลายๆคำถามนะคะจะมาถามป้าเกี่ยวกับ TK Racing นะคะวันนี้เดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะคำถามแรกนะคะก็คือครั้งแรกในการเข้าสู่วงการรถยนต์เนี่ยของ TK Racing เนี่ยมันเป็นมายังไงป้าเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเท้าความไปถึงก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะมาทำธุรกิจรถยนต์เนี่ยก็คือทำธุรกิจกับที่บ้านอยู่ว่าของอากงเขาก็เป็นโรงงานทอผ้าจากตอนนั้นเราก็เริ่มมองธุรกิจอย่างอื่นก็เลยเลือกที่จะทำรถยนต์นิสสันเริ่มจากการเป็นดีลเลอร์ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นิสสันจากนั้นนั่นก็คือจุดที่เราเริ่มต้นของธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์อะไรเนี่ยที่ทำให้เริ่มสนใจในตัวของแบรนด์รถนิสสันเพราะว่าเราเนี่ยขยับขยายจากการทำธุรกิจของอากงที่ไม่เกี่ยวกับรถยนต์เลยทำไมถึงเลือกนิสสันปะตรงนี้เนี่ยมันมี2คำตอบนะคำตอบแรกคือคำตอบที่เราตอบคนทั่วไปนะก็คือมันเป็นรถยนต์ที่ดีอย่างงู้นอย่างนี้คือคำตอบที่เราตอบสำหรับบุคคลทั่วไปส่วนคำตอบที่เราจริงๆเลยที่เวลาเราคุยกับคนสนิทหรือว่าคุยกับเพื่อนฝูงก็คือเราเลือกไม่ได้แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเราไม่มีโปรไฟล์เกี่ยวกับการทำธุรกิจรถยนต์เลยก็เรียกง่ายๆก็คือเราขอแล้วเขาไม่ให้เสร็จปุ๊บเนี่ยณตอนนั้นก็คือตัวเลือกที่ดีที่สุดที่เราสามารถจะเลือกได้ในตอนนั้นในความคิดเราก็คือนิสสันก็เลยได้ขอนิสสันไปพอทำนิสสันไปเนี่ยแรกๆมันก็คือในความคิดเรานะมันก็เหมือนกับรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งเท่านั้นแต่หลังจากที่ทำเขามาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยมันคือความภูมิใจนะเราเหมือนคนที่กำลังปั้นมวยรองขึ้นมานิสสันตอนนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับอยู่อย่างว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นรองคู่แข่งในตารางเพราะฉะนั้นการที่ทำให้มวยรองมาถึงจุดหนึ่งได้เนี่ยมันถึงจุดหนึ่งมันคือความภูมิใจของเรานะมันคือความภูมิใจล้วนๆเลยแล้วยิ่งประกอบกับนิสสันมันมีอะไรที่มันมีบางอย่างที่ขายอื่นไม่มีก็คือความเป็นสปอร์ตรถยนต์เนี่ยป้าคือธุรกิจหรือจริงๆแล้วมันคือความรักความชอบของป้าถ้าเราถามคนที่ทำธุรกิจอย่างเงี้ยถาม10 คนคำตอบก็จะเหมือนกันหมดก็คือทำเพราะความรักแต่คราวนี้เนี่ยความรักมันก็ต้องควบคู่ไปกับการทำธุรกิจด้วยคุณต้องอยู่ได้ด้วยถ้าเฉพาะความรักอย่างเดียวแล้วมันไม่สามารถทำให้มันมีผลกำไรหรือขาดทุนอยู่ตลอดเนี่ยมันก็คงไม่มีใครมารักกันละเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องยืนให้ได้ในทั้ง2ส่วนนี้ก็คือความรักและก็การทำธุรกิจอย่างน้อยคุณต้องทำให้มันอยู่ได้มันมีกำไรมันมีอะไรที่มันสามารถจะตอบแทนออกมาในแง่ของการทำธุรกิจทำไมถึงเลิกเป็นตัวแทนจำหน่ายคือจริงๆเนี่ยคำว่าเลิกเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเป็นในแง่ของทางการแต่จริงๆเราทำงานเกี่ยวกับรถยนต์นิสสันโดยเฉพาะ GTR อยู่อย่างตลอดเวลาถูกไหมเราก็ยังให้บริการแม้กระทั่งการด้านการขายหรือกระทั่งการบริการหลังการขายอยู่ตลอดแต่เพียงแต่ว่าในการทำงานเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาเป้าหมายกับการพัฒนามันจะไปควบคู่กันวันหนึ่งที่เราพัฒนาในส่วนของ GTR มาถึงจุดหนึ่งแล้วเป้าหมายต่อไปก็คือรถรุ่นอื่นๆที่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถนิสสันอาจจะเป็นรถยี่ห้ออื่นตอนที่ GTR เปิดตัวแรกๆเนี่ยลอนช์ออกมาแรกๆเนี่ยมันเป็น Exclusive จริงๆตอนนั้นน้อยคนมากที่จะมีประสบการณ์หรือมีทักษะในการให้บริการหรือให้ทำการดูแลกับรถยนต์รุ่นนี้ซึ่งหลังจากนั้นในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆปีเข้าหลายๆที่เริ่มที่จะมีความรู้มีความเข้าใจและสามารถจะให้การบริการได้ตัวเราเองก็เหมือนกันซึ่งณวันนั้นเนี่ยเราอาจให้บริการรถยนต์ GTR แต่หลังจากนั้นเนี่ยการพัฒนาของเรามันก็จะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาก็คือไปถึงรถยนต์ซุปเปอร์คาร์รุ่นอื่นๆนี่ก็คือเป้าหมายกับการพัฒนาที่มันจะต้องไปควบคู่กันจากการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน GTR เนี่ยตอนนี้หลายๆคนได้ให้คำนิยามใหม่ว่าที่เราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านซุปเปอร์คาร์ป้าคิดยังไงกับคำนี้มันก็สืบเนื่องจากที่ป้าบอกเมื่อกี้แหละว่านี่คือการพัฒนาถ้าจะมองย้อนหลังไปจริงๆเนี่ยมันต้องมองไล่หลังไปตั้งแต่สมัย 350Z 370Z GTR แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันการพัฒนาในขั้นต่อไปก็คือเป็นซุปเปอร์คาร์ที่อาจจะมาจากฝั่งยุโรปไม่ว่าจะเป็น Lamborghini
Ferrari หรือ Porsche แล้วณปัจจุบันนี้เรากำลังก้าวเข้าไปสู่ในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับขั้นของเขานะ เรียกว่าเป็นการเติบโตของเรามากกว่า ประมาณนั้นได้ปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยเริ่มกำลังเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยเนาะถ้าต่างประเทศเขาอาจจะมีกันมาสักพักแล้วเริ่มเข้ามามีบทบาทมีความสนใจในประเทศไทยมากขึ้นป้าคิดยังไงกับการที่ตอนนี้รถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเข้ามาแทนที่รถต่างๆในปัจจุบันในประเทศไทยมันคือเทรนด์คือจริงๆเนี่ยมันคือสิ่งที่กำลังจะมาถึงในอนาคตมันมาแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ในอนาคตอันใกล้เชื่อเลยว่าภายในระยะเวลาเพียง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างชัดเจนเรายกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่าง Benz Mercedes-Benz เนี่ยตอนนี้ประกาศยุติการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปอย่างถาวรแล้วรวมกระทั่งถึงประกาศยุติการผลิตเครื่องยนต์สันดาปภายในปี 2030 มันกำลังบอกว่าเฮ้ยณวันนี้เนี่ยแม้แต่ทั้งข่ายใหญ่ๆที่มีเทคโนโลยีเกี่ยวกับเครื่องยนต์สันดาปอย่างสูงเนี่ยก็เริ่มที่จะกำหนดทิศทางในการดำเนินธุรกิจในอนาคตที่เราเห็นภาพชัดแล้วว่าอนาคตหรือเทรนด์ในอนาคตก็คือรถไฟฟ้ามาแน่นอนวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงคุณสมบัติตัวรถเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวันนี้รถไฟฟ้ามันมีสมรรถนะที่เหนือกว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปแน่นอนเพียงแต่ว่าในองค์ประกอบบางอย่างเนี่ยยังเป็นข้อด้อยหรือข้อจำกัดของรถไฟฟ้าตัวอย่างเช่นการชาร์จการอะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ตรงนี้มันได้รับการพัฒนาถึงจุดหนึ่งซึ่งสามารถจะตอบสนองการใช้งานได้คล้ายกับเครื่องยนต์สันดาปในอนาคตเนี่ยป้าเชื่อว่ารถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยมันหมดยุคของเขาแล้วมันก็เหมือนกับจะมีบทบาทที่น้อยลงเราเดินมาถึงยุคสุดท้ายหรือช่วงสุดท้ายของเครื่องยนต์สันดาปแล้วอาจจะพูดไปอย่างนั้นก็ได้นะเสน่ห์ของรถเครื่องยนต์เนี่ยมันจะหายไปไหมถ้าในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมันแทบจะเข้ามามีบทบาทหลักถ้าเรามาพูดถึงเสน่ห์ของรถในแต่ละรูปแบบรถไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็ดีหรือรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปก็ดีเนี่ยต่างก็มีคาแรคเตอร์บนตัวของเขาเฉพาะตัวของเขาซึ่งมันแล้วแต่ความชอบมันแตกต่างกันอย่างบางคนอาจจะมองว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันเงียบมันไม่เกิดความเร้าใจซึ่งก็ถูกแต่เครื่องยนต์มันก็จะมีความเร้าใจของมันมีเสียงมีอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกมันคือองค์ประกอบมันคือสิ่งที่ปรุงแต่งจริงๆแต่เมนลี่เลยสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆเนี่ยก็คือประโยชน์ในการใช้งานอยากให้ป้าเนี่ยฝากอะไรถึงคนที่มีฝันเหมือนที่ตอนเด็กๆป้าอาจจะเคยมีฝันอยากให้ฝากอะไรถึงเขาหน่อยสิ่งหนึ่งที่ป้าจะพูดกับหลายๆคนอยู่เสมอก็คือว่าวันนี้ที่เรามายืนอยู่ในตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากความเก่งนะป้าจะคิดอยู่เสมอว่าป้าไม่ใช่คนเก่งเว้ยด้วยความที่เราคิดว่าเราไม่ใช่คนเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เราต้องคิดมากกว่าคนอื่นลงมือมากกว่าคนอื่นตั้งใจมากกว่าคนอื่นแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างมากกว่าคนอื่นเหนื่อยกว่าคนอื่นป้าจะคิดอย่างนี้หลายๆครั้งที่น้องๆหรือหลานๆไม่ว่าจะเป็นการไปเจอกันนะโดยบังเอิญก็ดีหรือว่าอินบ็อกอะไรเข้ามาก็ดีเนี่ยหลายๆคนบางทีถามหรือพูดคำหนึ่งซึ่งจะเจอบ่อยก็คืออยากเป็นแบบป้าพอเราฟังถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะทำให้เรารู้สึกว่าเขากำลังเอาป้าเป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาในความคิดก็คือสำนึกของความรับผิดชอบในการเป็นแบบอย่างที่ดีวันนี้สิ่งที่เราทำเรากำลังถูกหลายๆคนหรือคนรุ่นหลังเนี่ยมองสิ่งที่เราทำแล้วเอาสิ่งที่เราทำนั้นไปเป็นแบบอย่างสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จจริงๆมันคือความตั้งใจมันคือความรักมันคือสิ่งที่คุณมุ่งมั่นและตั้งใจศรัทธาในตัวเองคุณต้องมีศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองมีศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำแต่ทำมันอย่างมีสติถ้าไม่ถูกก็ถอยหลังกลับมาเริ่มใหม่ไม่ใช่ดันทุลังก็แค่นั้นเองสำหรับคนที่มีความฝันอยากเป็นเพราะถามว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ป้าทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นความฝันของผู้ชายหลายๆคนนะคะยังไงคลิปนี้นะคะก็ถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้แจมด้วยนะคะหรือว่าเนี่ยถ้าใครนะคะมีคำถามอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยอยากจะให้ป้าเนี่ยได้ลองมา
อธิบายหรือมาบอกให้ฟังกันอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแจมเนี่ยจะรวบรวมนะคะ เอามาทำเป็น Q&A อย่างนี้นะคะ อีกรอบกันให้เรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตฝากนะคะ ว่าถ้าใครสนใจนะคะ ในส่วนของรถยนต์นำเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถนิสสัน GTR ตอนนี้ของเราก็มี 400Z นะคะ ที่กำลังเปิดรับจอง หรือว่าเป็นรถไฟฟ้านะคะ Tesla นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงคลิปนี้แจมกับป๊าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ